สวัสดีครับ สวัสดีครัสวัสดีครับบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยูยขึ้นสูงไม่ได้บอห้ามเหินห้ามยเหินห้ามเหินเพราะบอยเหินแล้วเสียงขาดทุกคนกับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับจะเป็นรีแคปนะครับของ A Dog and a Plane นะเนี่ไอ้ยายหมาเห่าเครื่องบิน EP 1หนึ่งตอนสนุกไหมแรกสนุกมาตอนแรกก็กตลเปิดกมาก็โซะตีหัวแล้วว่าเปิอืมดมาก็ขำเลยชอบเลชอยบแต่ก่อนจริงอื่นก่อนใดทุกคนต้องการประกันตัวต้องไปประเดี๋ยวฉันกันด้วยเปิดเสียงไซเรนให้อ๋อใส่เสียงไซเรนด้วย เสียงแรไซเรนให้งมากแรงมากเลยเจ๊จะทำแอนิเมตใส่กรงให้เลยก็ได้นะไม่ติดอย่างเงี้ยเหรอ แรงเอได้อยังไงเอาเราจะคุยกันยังไงดีเราจะคุยกันซีนที่ชอบเรื่องที่ชอบหรือจะคุยอันไหนได้ดีเอได้อเออเออเออได้หมดเลยได้หมดเลย ขอก่อนเอาเลยเรื่องที่ชอบก่อนไหมเรื่องที่ชอบซีเรื่องนที่เป็นคนภาคใต้ตอนบนชอบแหลกได้ ก็เลยชอบซีนภาคใต้ตอนล่างมาก ไม่เดี๋ยวนะพังงาอยู่ตอนบนตอนล่างพังงาก็ตอนบนไม่ใช่เหรอล่าง ตอนล่างเราสิตอนจริงบนเหรอสิพังงาบนพังงาตอนบนหรออืมพังงาอยู่ต่อจากระนองเองนะใช่ไหมพังงาคืออยู่พังงาไม่ใช่ค่ะพังงาไม่ได้อยู่ต่อจากระนองค่ะอยู่เลยสุราษฎร์ไปอีกค่ะพังงาค่ะไม่คือพังงาอยู่ฝั่งเดียวกับพังภูงาเก็ตไงเดียวกับอันดามันค่ะใช่ระนองแล้วพังงาเออ ระนองแล้วชุมพรแล้วสุราษฎร์ค่ะเจ๊จุกโนเดี๋ยวค่ะค่าไม่โนแต่หมายถึงค่ะว่าภูเก็ตมันเป็นเกาะที่แยกออกมาไงลุงมันเป็นอยู่ใช่ฝั่งใช่นั้นภูเอเก็ตพังองาไงเกาะเจมส์บอนด์ซึ่งก็เลยแบบเอ๊ะมันก็ควรน่าจะเป็นตอนบนปะตอนบนฉันไปเที่ยวหมู่เกาะสุรินทร์บ่อยเออจำได้พังงาอยู่ภาคใต้ตอนบนนะแถวต่อแถวต่อต่ออืม ต่อไม่มีอะไรเลยลงแค่นี้แหละไม่สงสัยเฉยลุงๆก็เลยตอนแรกอะก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่านางไม่ได้เป็นคนพังงาแค่ไปงานแต่งที่พังงาเฉยอ่าๆใช่ไหมหรือเปล่าไม่เพราะว่านางเป็นคนเป็นสงขเพราะว่าลาหรือเปล่านางเป็นคนจังหวัดพังงาหรอใช่ไม่ใช่ไม่รู้ละกันบอกถ้างั้นว่าพ่อนางเป็นคนจังหวัดพังงาไงอ๋ออ๋ออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ทุกอ้นอาจจะเป็นคนจังหวัดพังงาที่ไม่ได้อยู่แบบอะไรนะตอนเรียนประกวดฝั่งนี้ไงไม่ได้ประกวดฝั่งตอนบนอะไรอย่างเงี้ยไปปลาไปประกวดตอไปเรียนนล่างว่าไปเรียปะนที่หาดใหญ่อะไรว่าปะอือย่างนั้นอือืมอ่ามันก็แต่ว่าภาษามีทางลงใต้เลิศ ดีแล้วก็ไม่ฉันต้องถาฟังออกนะมว่าเราก็ไม่ต้องถามไงว่าทำไมถึงพูดใต้ไม่ได้เอเออเออแรงดาจะได้ก็ไม่จับเออก็พูดไม่ก็พูดไม่ชัดอ่ะอืมแล้วอืมไม่แหลกไม่ชับคือพูดไม่คล่องไม่คล่องไม่คพูดไม่ล่องคล่องเออเขาว่าไม่ชับแปลว่าไม่คล่อถางมสิไม่ใช่ต้องบอกงี้เนื่องจากจอเจกเนี่ยข้างบนแถวปลาหมึกแถวบนเนี่ยเชิญแหล่งตามสะดวกเลยครับ เอาเหรอเป็นสาวใต้หมดเลยเหรอข้างบนเหรอ ง่ายสามคนเลยมาก ค่ะเชิญแรงจะมากรีแคปเป็นภาษาใต้ก็ไม่ติดนะคะเออค่ะมีแกะเป็นภาษาค่ะใต้ไหมเดี๋ยวเจะบอกผู้เก็ตตรงอันนั้นแดงพอภาษาใต้ค่ะอันนั้นทองแดงค่ะอ๋อเหรอก็เป็นเป็นสำเนียงตรงแดงแบบคนใต้มันมาเป็นโพแรงได้แกนแต่แรอันดามันด้วยงไม่ชับก็เลยขอภาแรงษากลางไม่จับดีกว่าแรงไม่จับเออแรงไม่จับไม่แต่ว่าจริงๆเขาใช้ภาษาใต้ที่ฟังไม่ยากใช่พอรักใช่ศัพท์ไม่เข้าใจก็เข้าใจว่าคืออะไรไม่แต่ได้แต่ใช้ศัแต่พท์โลโก้มายกากแต่สิ่งที่เอเขาพูดอ่ะอคือเป็นภาษาใต้หมดเลยนะหมายถึงใช่ว่าเป็นคำใต้หมดเลยนะสใช่ปีดไม่ใช่ใช่ไม่ใช่จริงใช่หมดเลยใช่เป็นคำคำใต้ใต้อะไรเลยคำใต้หมดเลยแต่ว่าสปีดไม่ใช่เออเอออ่สโลาสโลแล้วมันก็สปีดออกมาแล้ไม่ได้แบบวพ่อพูดแม่พูดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่90%เลยเป็นศัพท์ปกติแต่พูสัดเป็นบปกติสับปกติศัพท์ปกติไม่ได้เป็นรากศัพท์จนแบบไม่ได้เป็นไม่แอดรากเข้าใจวานซ์ภาษาใต้แต่คำว่าชับคำว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาใต้ไม่ได้หวานไม่ได้แอดวานซ์ขนาดเอนั้นอเออ แต่ตีอุทานว่าเหย็ดแมม ก็อันนั้นเห็นเลิศท่าเด้งแล้วไงก็พออุทานปุ๊บข้างบนเด้งก่อนเลยทันที เลิศอันนั้นเลิศอันนั้นคือเลิศมากคือคนใต้คนใต้ส่วนใหญ่เลยนะเวลาอุทานตกใจอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ถูกต้องได้ด่าที่ถูกไม่ต้องไม่เป็นใช่คำอุคำด่าทานไม่เป็นคำอุทใช่คำอุทานานไม่ใช่คำด่าเป็นคำตกใจเป็นคำอุเออทานมันคือเหมือนอ๋กับอมันคือเหมือนคุณพระอย่างเงี้ยอืม แบบอ่หรือาอ้าว
เอ้าอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้ คำซอยนั่นคำซอยโรมาคำซอย ตลกอ่ะเข้า จริง เข้าเส้นมากอีซีนนั้นคือคนใต้เข้าเส้นมาก เข้าเส้น โดน เข้าเส้น มาก เปิดกระเป๋ามาหยิบแมสแล้วพูด คำ ชั ถา ด ม นะแล้วพูดชัดด้วยนะ เออ เออ ตอบคำถามแรกเลยนะ คือพี่กู้ภัยเขาตัดห่วงได้ด้วยเหรอ เลิศ ฉากแรก ไม่ดิ เปิดมาเลย เขาทำได้ทุกอย่างค่ะ จริงเหรอเก่งอ่ะ ตอนหน้าแบบป้าอาจจะเขียวม่วงไปแล้วไง ถ้าอีก อ๋อ ทนอีก2 นาที 2 วิอย่างเงี้ยเจียวหลุดแล้ว หลุด อะไรอย่างงี้ไง เธอโทษนะ ฉันเห็นเขาเรียกอะไรนะ ตัด ใช้ใบตัด เลื่อยเลื่อยเลื่อย ใบเลื่อย ฉัน ใบตัด ตัดแล้วฉันแลบเมื่อกี้ฉันเห็นเกือบโดนเล ก็ ย เขาถึงบอกว่าอยู่นิ่งๆไงจุก เออ ก็ที่ห่วงนั้นนะมันก็ไม่ได้ตัดง่ายๆไงนึกออกปะล่ะเขาก็เลยบอกว่าอยู่นิ่งๆไม่งั้นเดี๋ยวก็แทนที่ห่วงจะขาดไงจูขาดแทนไง อร่อย ไม่แต่ฉันว่าห่วงน่าจะร้อนจัดไปแล้วตอนนั้นอะ แรงมา ตอก นสีเหรอ เออ ตอนสี เอาเขาจริงแล้วเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องอุณหภูมิมันนะเอาไป เอาให้รอดก่อน เอาให้หายม่วงก่อน เหตุผลของการของการแบบต้องมาใช้ไอ้ใบเลื่อยตัดออกเพราะอะไร อันนี้สมควรถาม เขาบอกว่าม่วงแล้วไม่เห็น เอ เลย อ เอ ไม่ก็รู้ อ แล้วว่าม่วงหมดแล้วอย่างก็แสดงว่ามันเลือดมันไม่ไปไม่เลี้ยงแล้วไง ถ้าช้ากว่านั้นก็คือตาย มันต้องมาจากสองกรณีนะหนึ่งก็คือใส่ห่วงสองคือไวอาก้าไงนึกออกไหมคือมันไม่โหดอ่ะ อ๋อเหรอ เพราะว่า มันก็เลยแบบคือขังแล้วขังอีกขังแล้วขัง ไม่ ไว้ แต่ว่า อย่างเงี้ย แต่ เนี่ย ว่าอันหลัง ไม่ใส่ อันหลัง ห่ว น่าจะ อย่ง ตัด เดียวก็ได้เพราะ เพ ว่า ราะ เลือ เขา ด บอกว่าเหี่ยว เลือดมันไม่ไหลกลับแล้วอ่ะจังหวะที่ห่วงรัดน่ะ มันเหี่ยวเร็ว มันไม่เหี่ยวเร็วมันไม่เหี่ยว อ๋อ เร็ว ช่างมันแค่เป็นซีนเปิดเรื่องแต่มันตลก เจ อ่ะ ริง ออกมา นั่นมัน จริงๆอยากรู้เหมือนที่พี่ปอนรีแอคเลยว่าตอนที่เตตะวันต้องพูดคำนั้นออกมา เออนางต้องเออ คำว่าอะไรคะ สวย คำว่าสวยอย่างเงี้ยเตตะวันรู้สึกยังไงนะตอนนั้นนะ เออ คืออยากเห็นหน้านางตอนนางพูดตอนคำแรกแล้วนางจะรู้ต้องกับยังไงแบบต้อง คือจริงๆแล้วมันคือชีวิตปกติ อุ้ยแรง แค่พูดถึงซีนตัดห่วงต้องใส่แว่นเลยเหรอ อื้อหือกลัวมองไม่เห็น มองห่วงแหละเนาะ กลัวมองแบบว่าฉลบมันไม่ได้ ป้ารู้พี่ปอนชอบซีนไหน ซีน ที่ ไห ไห น น เลยาวงศ์เสวต โอ้โห คือไม่ได้ชอบเลยานะชอบริว อุ้ยถ้าพูดถึงริวต้องไปพูดถึงการกระแทกในห้องน้ำนั้น แล้วก็โผล่ แค่ประตูไปโดนในห้องน้ำ อ๋อขอโทษเอาใหม่ก่อน จริง ๆ แล้วชอบซีนนั้นจริงป้าเพราะว่าซีนนั้นเอาจริงนะส่วนตัวพี่รู้สึกว่าตายแล้วมันเล่น3 เลเยอร์เลยเลิศหนึ่งคือมันเล่นเลเยอร์จากที่มันเป็นซีรีส์ดังเป็นอะไรนะก็เรียกว่าละครดังมาก่อนใช่ไหมอันที่สองนางมาเล่นมาเป็นของซีรีส์เรื่องนี้เองถูกปะมาเอาเป็นซีนซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีซิมโบลิกของการแย่งกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยการแย่งกระเป๋ามันก็เหมือนกับการแย่งนึกออกปะเพราะว่าจริงๆมันเหมือนกับใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่มาทีหลังนางก็ไม่สนใจว่าใครเป็นเจ้าของ มาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นึกออกไหมเพราะว่าเขาจริงแล้วคือมันก็แล้วมันก็เหมือนกันน่ะคือ เพียงแค่อะไรนะละความสนใจไปนิดเดียว อะไรอย่างเงี้ย เธอก็สามารถเข้ามาจับจองของที่ฉันเพิ่งวางไปเมื่อกี้นี้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวพี่รู้สึกว่า เอ้ย วิธีการวางเรื่องแบบเนี้ย มันเล่าแบบนี้หมดเลย มันเล่านึกออกมาในภาพของการรีพีทอ่ะไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าเขาบอกว่าเมียของคีมีชู้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะจะไปตามดูอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้แล้วว่าแบบว่ามันน่าจะต้องมีสตอรี่อะไรแบบเนี้ยเข้ามานึกออกปะแล้วโซลูชันตอนหลังที่มันเป็นการงัดงานก็คือว่าโอเคในโซลูชันที่3 คนเนี้ยมันสามารถไปตามหาชู้ของเมียน้องได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายมาเป็นว่าเฮ้ยมันจะต้องได้เรื่องได้ราวจากการที่บอกว่าอี3 คนเนี้ยมาทำงานให้เรื่องนี้แน่ๆอะไรเงี้ยมันเห็น สายลับจากบ้านเล็กมาเลย อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแบบมันเห็นเรื่องราวที่มันสามารถบอกกล่าวเข้ามาในเรื่องตั้งแต่แรกๆแล้วมันก็เอามาเป็นตัวที่แบบดำเนินเรื่องได้เลยพี่รู้สึกว่ามันเล่นในการวางบทมันดูแล้วรู้สึกแบบมันสนุกมันไหลเพราะว่าโมเมนตัมของมันอ่ะมันพูด1 2แล้วย้อนกลับแล้วเราก็ไป3แล้วกลับมาย้อนที่1ได้แต่ว่าในระหว่าง1มันก็มีความแตกต่างของ1อีกอะไรเงี้ยนกออกปะซึ่งพี่รู้สึกว่าแบบเนี้ย
มันทำให้งานมันละเอียดแล้วต่อเนื่องได้อย่างสนุกสนานพวกเราเลยแบบหัวเราะก็แบบ non stop อ่ะ อืม เรียกว่าแล้ววิธีการเล่าเรื่องอะจังหวะของคอมเมดี้เขาน่ารักอ่ะมันตลกอ่ะอันไหนใส่หวายก็น่าแบบโอ้โหแบบจมูกโอบไปโดนต้นคอนิววี่อย่างเงี้ยโอ้เรื่องมันจังหวะใส่ ที่รีบมายืนจับประตูห้องน้ำจังหวะ ไม่ นั้น ไม่ประเด็น เอ นะ อ มีคนคิดไปไกล มีคนคิดไปไกล อยากสวมบทเป็นโอบมากเลยตอนนั้นนะเอาบอกตรงๆ อันนี้ก็สิ่งที่เจกำลังจะสื่อเย่แล้วมันดีจ ไม่ ริง แล้วตัวดิเรกชันภาพเขาก็ดีอ่ะเหมือนมันเห็นชัดเจนฝั่งของสจวตก็จะดูเนี้ยบสะอาด นิ่ง แต่พอเป็นฝั่งนี้ก็จะแบบดูดิบ แล้ว ดู ชอบ แบบ เรียกว่า วุ่น กักขะไปเลยละกันจุกกี้ ชอ เรีย บ กกั คาก แรค ขะ เตอร์ ไป ข เล อง ย คณิตที่เวลาพูดแล้วนางจะมีจีบปากจีบคอเล็กน้อยอ่ะ อืม เอาตร ก็คื ง อ ๆ มั นะ นไม่ได้ เอาอีกแล้วเรามีการนำเสนอนิวนี่มีการนำเสนอวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งออกไปกันนะนึกออกปะ ที่ ซึ่งสนุกนะเอาตรงๆแล้วดูเห็นแบบมันมีจริตจักร้านนะเอาตรง ใช่ ๆวิธีการพูดแบบเนี้ย ถ้าเจอต่อหน้าน่าตบนะ อุ๊ย ตรงๆ คื คือ อ จ มีค ริง วาม ๆแล้ว แบ เนี่ย บ พี่ปอนกำลังบอกว่าคาแรคเตอร์แบบนี้คือตบป้าได้เลยใช่ปะ จริงเอาตรงๆคือแบบว่า มีการแบบเยื้องไหล่นึกออกไหมเยื้องไหล่มุมปากคางเชิดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ตอน โห ที่เดิน ต อ อน อก เดิ จาก น ห้ พู อง ดกับ น้ำมา ที่ แล้ว แบบ เดิน พูด ผ่าน เห็นไหมล่ะจีบปากจีบคอแบบก็พูดกับเพื่อนสาวอะไรอย่างนี้ คือถ้าดู อืม ถ้าเป็นเพื่อนนี่โดนจิกกับบาลลากแล้วนะเอาตรงๆคือแบบมึงจะเยอะอะไรเบอร์นี้เพื่อ พี่ เพื่อ ปอ อะไร นนี่คือความในใจหรือเปล่า ไม่ใช่หมายความว่าเล่าให้ฟังว่าจริต อ๋อ จากการ อ๋อ วิ นึ วิ ก ธี ว่า การ พี่ป น อนมีเพื่อนเป็นซาจงซาโจวอะไรอย่างนี้แล้วเป็นความใน ำมี ใจ เพื่อน เออ อ่ะ เหมือนปะล่ะ เอ เหมื อ อนไหม เออ สาร เฮ้ยแต่ ภาพ เล่นอ มา อก ว่า มา ป้า เลิศ ไปเขียนบทมา อุ๊ย จากชีวิตจริงป้าอ่ะ แรงมาก ฮะ ป้า แต่ บ ชี อก วิตจริง ว่า ป้าแค่ ป้าไม่เคยมีสจวตเป็นชู้ อุ้ยแรงมากว้าวไม่แน่นะคะเออ ไม่ต้องมายุ่งกับกู เอาเข้าเรื่องมาขับเครื่องบิน เข้ามา เข้าเรื่องเออ พี่ปอแต่ผมว่าซีนที่ริวมายืนเกาะประตูห้องน้ำอ่ะพี่โจเป็นคนสอน หมายถึงจริตเหรอจริตริวเหรอ จริตการที่แอนเอลเล็กๆก็เห็นเป็นตัวเอสน่ะ เอาตรงๆนะ พี่ว่าไม่ใช่ เหรอ พี่ว่าจริตน้องริวเอง เพราะถ้าจริตถ้าจะเอาอันนี้คือขอเดานะ ถ้าจะเป็นจริตพี่โจนะพี่โจจะต้องแบบว่าไม่เอานิ้วมาจับอย่างนี้ พี่โจเขาจะต้องแบบว่าเอาตัวออกมาทั้งสองมือแล้วก็เอาตัวเลือกออกมาไหล่ต้องเกินเลือกออกมาก็เป็นพี่โจ อันนั้น นึก อัน นึ นั้ ก น ออกว่า สาวแตกเยอะเกินไงเขาก็เลยรีไทายมาให้เป็นประมาณ นี่คือถ้าสมมติว่าถ้าอ้นบอกว่านางทำเป็นตัวอย่างให้ดูแบบว่าแบบ EX1 อะไรอย่างเงี้ยนะนางก็ต้องแบบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเอาคางเกยไหล่แล้วก็ออกมาแน่นอน ไม่อันนั้นมันคือตัวนางเอง100% แรง ไม่ มาก ห โจ รือ มึงอย่ายุ่งกับกูค่ะ หรืออันนี้คุณนิวมาช่วย แร ทำให้ ง ดู มากแรงมากแต่จริตแบบนี้แบบแต่โอ้โหแต่ว่า จริตสจวตทั้งคู่อะเลิศเนาะมันต่างกันนะ เออ แต่มันเห็นความต่างนะของสองคนน่ะ คือริวจะดูแบบ ถ้าเป็นต่อหน้าคนอื่นนางจะดูเงียบนะนางจะดูขรึมนิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยกล้าแสด ของ ขอนิยามเล็กๆเบาๆของนิสัยที่ออกมาเพียงแค่หนึ่งเสี้ยวใน EP นี้คือแรดร้ายลึก แรกเงียบเอาสั้น แรดเงียบ ถูก ค่ะ เขาแรดร้ายลึกแน่นอนเลยอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะไม่เงียบเพราะถ้าเงียบอะน่าจะไม่เลยาใส่นึกออกปะ ๆแล้วพี่ปอ เออ แล้วทุกคนคิดว่าที่เราเดากันว่านางเป็นชู้กับพี่โอบใช่ไหมแล้วคิดว่านางรู้ไหมว่าคณิตคือ ตัว หลวง จริง ถ้าไม่รู้อะนางไม่แย่งกระเป๋าใบนั้นหรอก เราไม่พูดหินแบบนั้น ใช่ เออ คือมันเป็นโบสถ์ แต่คือฝั่งนี้แต่อาจจะยังไม่รู้แต่ตัวน้องชื่ออะไรนะในเรื่องได้พูดชื่อยังนะยังใช่ไหม ยังมา ริว ก็เลยยากระเด็นดันได้เลยค่ะ ว่า ลุง ริวรู้แล้วว่าพี่ไลออนคือคบอยู่กับคณิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถูก รู้ม ต้องรู้เพราะว่าส่วนตัวพี่ว่าคือการเข้ามาเพื่อแย่งกระเป๋าใบแดงนั้นนะมันเป็นการประกาศกล้าวของตัวละครแล้ว เพราะกระเป๋าใบแดงคือพี่โอบ ถูกอะไรอย่าง แต่ เงี้ย สุดท้ายนางก็ยอมให้คณิตเอาไปนะ ก็รวยอะค่ะ อืม
จู เอาเงินฟาดไงคะ นางไม่ได้ยอมค่ะ เจ้าของร้านยอมค่ะ พอจะนาง ไม่ บอก แต่ ว่าเอา นาง ใบ เหมือ นี้ น ใบนี้ใบ เห็น นี้ ปะ ใบนี้เจ้าของร้านยอมขายไงคะ4 ใบ เหมือนสู้กันแล้วสุดท้ายเขาก็ตัดฉากออกมาแล้วก็แบบอ่ะอันนี้ได้มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมี คือ มันก็เลยตีไปได้ว่า ฝั่งนั้นก็เอ้ยยอมหรือเปล่า นางไม่ได้ยอมนางอยากได้แค่กระเป๋าใบแดงใบเดียวนางไม่ได้อยากได้ใบอื่น ใช่ก็แค่สู้สุดท้ายมาคนที่เสียตังค์ไม่ใช่นางไงจบ ใช่ จบ จูคือนางต่างจากเรยานอย่างหนึ่งคือนางไม่ต้องเสียตัวนางก็ได้เป็นแอร์แล้ว เอ้ยนางก็ได้เป็นสจวต ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าแค่ได้สู้นางก็รู้นางก็ชนะแล้ว อืม เพราะว่า คือแค่ คือ ปั่น นางได้ เหมือน ผู้ชาย แค่ เยอะ นาง นะ ได้แค่มาปั่น คือนางได้แค่มาปั่นนะนางก็สาแก่ใจแล้วอะเพราะว่า อืม คือมันเหมือนกับ ถ้าเป็นถ้าสมมติเป็นหลังบ้านเนอะคือมันจะออกหน้าก็ไม่ได้ เพราะมันมีตัวเนี้ยบล็อกอยู่ แล้วมันรู้ว่าไอ้ตัวบล็อกใหญ่บล็อกอยู่นี่คือตัวใหญ่ตัวแม่ตัวที่มาก่อนนาง อะไรอย่างเงี้ยเนื้อออกมา เพราะฉะนั้นน่ะนางต้องทำทุกวิถีทางที่ทำให้รู้สึกว่าฉันมีที่ยืนน่ะ ต้องเอากลับคืนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่รับกรรมคือใครคะ ชีกระปุก กระปุก น่าสงสารเนาะน่าสงสารสตรีนางนั้นจริง แต่เมื่อวานอ่ะในเฟิร์สอีพีอ่ะนิวี่บอกว่ากระปุกรับเล่นเรื่องนี้เพราะคิดว่าตัวเองจะมาได้เล่นเป็นเพื่อนเตตะวัน ๆแต่ในที่สุด มาเป็นเพื่อนของนิวสงสัยนางอยา แต่ กไป ช เล่ อน บแต่ชอบ กู้ภัย เออ สงสัยอยากจะไป แต่ เล่น ชอบนะชอบ ชอบวิธีการเล่นของกระปุกเนาะ อืม อืม ของฉันชอบทุกซีนที่มันเป็นการตอบปากต่อค อืม แซ่บนัว ำแต่ละคน มันงับ ปากแซ่บปา อัน ก นี้คือ คือ อิ แบ น บ เนอร์ล้วนๆใช่ไหมคะ อืม คือที่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ย เรียบ คิด ร้อ ไม่ทัน ยอืม เออ คิดไม่ทัน บอก ว่า ว่า แบบ มากับเพื่อนเก้งอีดอกนี่เหรอ คนอย่าคว่ำปากใส่เพื่อนสิทุกคนอย่าคว่ำปากใส่เพื่อน เวลาจะเถียงใครคิดไม่ทันสับแสงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอุ้ยชอบ การกระทำนี้เขาเรียกว่าต่อ แม่น้ำค้างยอดหญ้า แม่บริสุท ขอเป็ ธิ์ น ผุดพอง ขอเป็นภาษาใต้นะ ออรอ ก็ตอแหลเหมือนกันค่ะภาษาใต้ก็ตอแหลเหมือนกัน นี่แหละไม่ชอบ ไม่ถ้าด่ามันต้นประโยคก็คือ อีเปรต เอาแตกเลือดไป ไม่ แตกเลือดไป เจ็บแหนมแล้วเห เล รอ ยไม่อันนั้นไม่อันนั้นไม่ได้คำด่าไง ที่บอกไงอันนั้นไม่ได้ อุทาน คำด่าเป็นอุทาน อืม อย่างจุก เห กี้ มือน เจอ แบบ ไม่ต้อง อุ๊ อุ บ ทานค่ะ ไม่ต้องอุทาน อุ๊บ อีกต่อ ป่ะ ไป ใช่ไหม อืมแต่ว่าบทอย่างนั้นจริง ๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือบทที่มันเป็นแบบว่าต่อปากต่อคำแบบเนี้ย มันดูจริงมันดูสนุกแล้วมันดูแบบว่าเห็นไหมไดนามิกของบท สา อะมัน แก่อะ มันทำให้รู้ว่าตัวละครอะมันไม่ยอมกันเนาะมันทันมันเท่าทันกันอะแล้วมันแบบ แล้วมันด่ากันไปด่ากันมาโดยที่ทุกคนลองดูนะลองสังเกตดูดีนะบทขนาดเนี้ยถ้ามันด่ากันขนาดเนี้ย จริง ๆอะต้องโกรธกันชิบหายแล้วนะ ถูก นึกออกไหมแต่เนี้ยมันคือเหมือนแบบต่อปากมึงต่อมากูต่อไปมึงต่อมากูต่อไปมันเหมือนแบบ มันเพิ่งเจอแบบ perfect match อะ มันเหมือนแต่มันสนุกอ่ะเนอะ มันไม่ได้ตอบมันไม่ได้แบบตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่ว่ามันตอบโต้ด้วยความที่บอกว่ากูเจอคนที่แบบว่าเหมือนเจอศัตรูที่ ม กู วยถู รู้ ก สึกว่า คู่ เนี่ยมึงเหมาะที่จะเป็นศัตรูกูคู่มูลกูคือมึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไปสู้กับคนอื่นแล้วมันชนะไปเลยตลอดได้บอกปะพอมาสู้กันอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยใครจะเอาเป็นใครจะเอาใครลงวะอะไรอย่างเงี้ยมันสา แต่ มัน คุณ สา โต แก้ โต้คุณโตโต้เขาเปิดตัวแล้วว่า สเปค เป็นสเปคเขา สเปค เฮ้ยหรือว่าโตโต้นี่คือจริง ๆ แล้วมาจากโจโจ้ เออ นะ แล้วชื่อจริงจะชื่ออะไร ไม่อ พา อก นุพงศ์ ว งชู ใช่ป่ะเขาชื่อไม่ใช่เหรอ ที่ ใคร ที่ นะ ปันค่ะ ที่ปัก พี่โจ ชื่ออ่ะ อ๋อปักชื่อไม่ได้ดูเลย หมายถึงโตโต้เหรอ ใช่ใช่ป่ะ หรอเรื่อง ไม่ นี้ เหมือนกัน ไม่ทันได้ดู มีพวกเราในหลายส่วนเหมือนกันเนาะ น่ะ สารภาพมาว่าป้าไปเขียนบทมา แรง แล้วใส่ มาก ชื่อลงไป ไม่ได้เขียน อุ๊ย ไม่เกี่ยวไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นป้าลองพูดมาสิ การยกกระเป๋าขึ้นให้ผู้โดยสารนั้นยังไง
จริงๆถามว่ามันยกได้ไหมคือถ้ามันไม่ได้หนักมากแล้วก็ถ้าเป็นแบบวีลแชร์เป็นคนกับสูงอายุอะไรเงี้ยมันก็เราช่วยช่วยได้อยู่แล้วก้อมแกล้มแต่ทีเนี้ยคืออ๋อเหรอเออคือแบบนิดหน่อยแฮมแต่เอาจริงๆนะโดยหลักการแล้วว่าลูกเรือไม่ช่วยไม่ครับไม่มีใครอยากจะจับทรัพย์สินส่วนตัวของผู้โดยสารอืมแม้แต่เราเองเรายังไม่คืออยู่บนพื้นน่ะไม่มีใครอยากจะไปยุ่งของคนอื่นหรอกจริงมันเกิดไม่เพราะว่าอะไรขึ้นมาเคยเห็นมันคลิปงานเข้า สั้นๆในแบบพวกตามโซเชียลอะไรเงี้ยเขามีเรื่องยกกระเป๋าแบบนี้เหมือนกันคือหนึ่งเนาะของคุณหนักอืมมันไม่โหลดของคุณหนักแล้วถ้าเรายกไปแล้วมันเกิดแบบเฮ้ยมันหนักจริงๆอ่ะแล้วมันพลาดมืออ่ะอืแล้วกระเป๋ามันตกมใส่หัวคนอื่นอ่ะอืคนยกมผิดปะสจ๊วตผิดเลยนะอือืมมอืมต้องถูกไหมรับผิดชอบเลยถูเออกทั้งที่แบบเอ้าตอนถือแล้วของมาก็ถือคุณหล่นเอาแค่หล่นว่าเสียหายก็ต้องรับผิดชอบแล้วว่าอืมแล้วก็ไม่ต้องใส่หัวใครบนเครื่องบินลำหนึ่งอ่ะลูกเรือมีกี่คนเองถ้าลูกเรือบาดเจ็บไปแล้วคนหนึงทำไงอ่ะอืมเครื่องออกไม่ได้นะเว้ยถูคือกปะ อ๋อคือเหมือนคนเดียวก็ไม่ได้คือเลยสมมุติว่าก็วันเนี้ยขาดไงลูกเรือสมมุติว่าบินยิ่งสายการบินที่บางทีสายการบินที่อาจจะเป็นโลคอสหรือว่าบินโดเมสติกในประเทศสั้นๆน่ะเขาโหลดลูกเรือไปเขาเรียกว่ามินิมัมรีควายเคบินครูคือใช้ลูกเรือน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นต้องใช้แต่น้อยได้อ่าลูกเรือบาดเจ็บไปหนึ่งคนต้องเรียกคนใหม่มาเครื่องออกไม่ได้นะคะอืต้องรอมลูกเรือแอดลีสน้อยกว่าสองชั่วโมงบวกลูกเรือน้อยกว่ากำหนดไม่ได้นะแล้วลูกเรือเจ็บขึ้นบินไม่ได้เด็ดขาดแค่ข้อมือเจ็บเปิดประตูฉุกเฉินไม่ได้ก็บินไม่ได้แล้ว อือืม นั่นคือมสาเหตุว่าคนพิการอย่างเราเขาไม่เอาไปรับทำงานกระจุกนึกออกไหม ทีนี้whatever สมมติว่าลูกเรือแข็งแรงจริงอืมยกกระเป๋าให้คุณจริงหรือคุณเอากระเป๋าที่มีน้ำหนักเกินขึ้นไปจริงที่นี่เครื่องบินถ้าใครขึ้นเครื่องบินเร็วๆแล้วขึ้นไปบนเครื่องลองมองดูในช่องเก็บของสัมภาระเหนือศีรษะเขาเขียนไว้เลยว่า max weight เท่าไหร่อืมน้ำหนักได้ที่บินอันเนี้ยรับได้กี่กิโลสายการบินคำนวณมาแล้วกำหนดเผื่อไว้แล้วแต่เขาบอกว่า7 ถึง 7บางสายการบิน10แต่ถ้าทุกคนเอาขึ้นไป20 20 20อ่ะมันเกิน max weight ตกหลุมอากาศมาหรือเครื่อง hard impact อ่ะ บินถล่มมาก็หล่นใส่คอใส่หัวอะตายที10 20 คนนะคะเวลามันไม่เกิดมันคือไม่เกิดแต่เมื่อมันเกิดมันเจ็บแล้วเครื่องบินอะเวลามันกระแทกอะมันไม่ได้กระแทกเบาๆไงอืมอือืมมมันปั้งลงมาทีเท่ากับตึก3 4 ชั้นอะกระแทกอะเออเออไม่เคยเจอไม่เคเคยยเจอเคยได้ยินไหมว่าเวลาเครื่องบินตกหลุมอากาศอะมันตกทีแบบเป็นกิโลนะเว้ยเครื่องมันบูบลงมาอย่างเงี้ยหรอไม่เคยเจอเลยอะไปคือสมูทอย่าแอคซิเจอลมากอันนี้แหละอันเจอนี้แหละเจอไม่ครับเป็นประเด็นไม่อยากเจอค่ะจูไม่มีใครอยากเจอแล้วก็มันเป็นปกติของพวกเราด้วยแหละที่เราเอาความคุ้นชินแบบว่าบนพื้นการเดินทางบนพื้นเออพื้นปกบนพื้นติพื้นอะไรราวะบอะไรอย่างเงี้ยมาเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาเข้าจริงแล้วว่าอันเรื่องเนี้ยเนาะคืออันดับแรกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยตามกฎสิ่งที่เขาตามกฎสิ่งมันต้องฟังกฎเขาไหม แล้วถูก็กมันก็ใช่มันจะเป็นสิ่งควรทำกับการเพื่อความปลอดภัยแหละเรื่องทุกอถูย่างมันกเกิดมันถูกจำกัดมาเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกู้เขาถึงภัยมันถึงเขาถึงออกกฎมาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วทำไมถึงกู้ภัยมันถึงมีผลกับเรื่องแบบนี้ด้วยอืมอืมก็น่ารักกันเป็นการโยงเรื่องเฉยๆเนาะแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วคือใดๆอ่ะพี่เชื่อว่าไม่ว่าจะไปไหนจะเดินทางด้วยอะไรหรืออะไรที่มันไม่คุ้นชินกับความเป็นปกติเราอะศึกษานิดก็ดีถูเพราะกว่าแล้วอืแค่มไปเช็คแค่ไปเช็คอินเลยเนื้อออกมาที่บอกว่าไปเช็คกระเป๋าเลขอะเราก็โวยวายกันแบบตกเครื่องรอนิดรอหน่อยไม่ได้หรออะไรเงี้ยมันพี่ว่าอันเนี้ยนิดนึงมัน มันต้องศึกษาอย่าเรียกว่านิดเนาะหนึ่งพี่บอลมันไม่ใช่ศึกษามันคือมารยาทถูกพอมันจำเป็นจะต้องมีมารยาทเพเอราะว่าเราอเขาไม่ได้หนูไม่ได้ต้องรอคุณคเรื่องของนเดียวเรื่องหนูไม่ได้คือเขาไม่ได้ไปคนเดียวก็เช่า บินแบบ private ไปสิ private jet เนาะถ้า private อ่า jet หนูจะให้ใครยกเท่าไหร่ก็เอาเธอหนูเนาะอย่างเงี้ยพอพูดถึงคุณไม่ได้เดินคนเดียวทีเนี้ยกระเป๋าอะสมมติว่าเราไม่มีปัญญาดูแลมันอะพี่ปอนนึกออกปะเครื่ถูองบินอะกก็ให้โหลดไงมันแคบนะเว้ยไอทางเดินเครื่องบินอะมันไม่ได้กว้างอืแล้วสมมติมว่าระหว่างที่เรากำลังเดินขึ้นเครื่องอะเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอะเติมน้ำมันอยู่แล้วไฟไหม้อะแล้วมันต้องออกแล้วมันมีทางหนึ่งแค่ทางเดียวอะแล้วกระเป๋าที่คุณดูแลไม่ได้ที่มันหนักเกินไปอะมาขวางคนอื่นอะคนที่อยู่หก็ลังคุณอะยกลำไงตายหมดนะเว้ย ถูกอืมอะไรออืมย่างเงี้ยคือมันการเดินทางในเครื่องบินจึงเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเพราะว่ามันมีกติกากฎที่แบบ cover ทั้งหมดถูกคิดไว้หมดแล้วอืมคือหนูถูกต้องจะคิดว่าต่างหนูใช้เงินซื้อแล้วหนูจะมีซูเปอร์แมนเป็นแบบเมดส่วนตัวอย่างเงี้ยหนูต้องเลิกคิด
เรื่องราวแบบนี้ เพราะว่ามันไม่มีใครทำอะไรให้ทุกคนรอดด้วยคือถ้าถ้ามันอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยแล้วก็ช่วยนิดนึงศึกษานิดนึงแล้วก็นอกเหนือจากการศึกษาแล้วสำคัญอย่างที่เจกบอกเนาะคือมารยาทก็สำคัญแล้วก็จะชอบมีคำถามว่าทำไมถึงแบบไม่พูดกันดีๆคือบางทีอ่ะบางทีณบางจังหวะมันจะเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยแบบประตูกำลังจะปิดมันต้องออกแล้วไม่มีเวลาอธิบายจริงๆเพราะทุกอย่างมันคือเวลาคือเงินเนาะการบินอ่ะ อืมเออบางทีมันมีเวลาแค่แบบ3 นาทีที่เครื่องจะต้องถอยแล้วอะแล้วแบบมาวุ่งกับอีกคนเนี้ยอยู่คนเดียวอะไรหนูเงี้ยอย่าลืมเนาะว่าการเม็ดของหนู1 เม็ดลำไยเนี่ยมันไม่สามารถทำให้แบบว่าขอบังคับการบินเขารอหนูได้อ่ะหนูนึกออกไหมหนูนึกออกไหมแล้วถ้าเออ หลุดถ้าหลุดสล็อตเขาเรียกว่าสล็อตเนาะอืมเวลาถอยเคอืมรื่องอะหลุดสล็อตแล้วต่อคิวใหม่บางทีเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมถูกไหมงนะครับอันนี้ก็ทำให้ล่าช้าอีกก็ไม่อำนวยความสะดวกให้หล่อนอีกเพราะฉะนั้นนิดเดียวเพียงศึกษาและมีอะไรมาอย่างนี้รยาทเนอะทุกอย่างแต่แล้วก็มันก็จะสเชื่อว่ามูทขึ้น ซีรีส์น่าจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาคุยกันแบบเรื่อยๆแบบหมายถึงว่ามาซ่อนเกจนร็ดเล็กเกร็ดน้อยจนทำให้เรารู้สึกได้ว่าอ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีความน่ารักของซีรีส์อย่างหนึ่งคืออืมทุกครั้งที่พอซีรีส์มันเอาชีวิตของใครก็แล้วแต่มาเป็นตัวเรื่องในแกนหลักในการดำเนินเรื่องราวอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเข้าใจวิธีการทำงานวิธีความของเขาคิดแล้วก็แบบบริบทรอบข้างของอาชีพนั้นๆอยู่เนืองๆเนาะแล้วเราก็อืมจะรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วเราเห็นอกเห็นใจคนทำงานทุกๆคนเลยเขาเนี่ยในถูกทุกๆอาชีพด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ย และแม้กระทั่งกู้ภัยเองเห็นไหมขนาดแมวขึ้นไปบนต้นไม้ไม่ลงก็ก็ต้องโทเขารเรียไปกช่วยอ่อืา มก็นี่เหมือนกันถ้าเราเห็นรถกู้ภัยเราก็ต้องหลบไงใช่ใช่อืมาเราไม่รู้หรมอกว่าสิ่งที่กู้ภัยเขาต้องไปรับอ่ะมันคือใครมันคืออะไรมันร้ายแรงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอือืมนี่มก็คือมารยาทเหมือนกันจริงจริงจอ่าริงจริงเอาเข้าจริงแล้วมันคือใช่เข้าใจว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณในขณะที่คุณขับรถอยู่อืบนถนนมอะไรเงี้ยใจเขาใจเราจริงแต่สิ่งหนึ่งที่ขัดใจมาตลอดเวลาเลยคือมันคืออะไรคือเวอยู่ไว้ฮะลาขับรถแล้วแบบเราเห็นว่ามันมีเลนรถพยาบาลอะอืมแล้วอืมหันไปปุ๊บมีรถจอดติดเป็นแนวเนี่ยป้าจะหงุดหงิดเสมอเลยอยากจะแบบมคือแต่ต้องบอกนะวันนี้ที่เวลาขับอยู่บนถนนแล้วเวลารถพยาบาลมาสิ่งที่เราเห็นใหม่ๆในมิติในทุกช่วงคนหลบนะหลังๆมาพนะคือยายามหลบคือทุกคนพแหวยายามแหวกกแหวกแหวกให้แหวแหวกให้กแล้วให้รถไปได้อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นใหม่ๆสำหรับบนถนนนะเพราะน่าก่อนหน้ารักนะนี้เหรอซึ่งก็ติดก็น่ารักจริงติดไม่ติดอืมน่ารักน่าบางทีรักน่ารักเรายอมปีนเกาะให้นะเพื่อใช่ให้เขาได้ใช่ไปใช่ใช่ ใจเขาใจเราถ้าวันนั้นถ้าเราอยู่บนนั้นแล้วมันถูไม่มีใครกช่วยเราหรือญาขยับติพี่น้องให้เราล่ะเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่บนนั้นนะเราไม่รู้เนี่ว่าใครอยู่ออข้างบนน่ะเอาเข้าวันหนึ่งมันจริงแล้วเนาะ จะเกิดขึ้นกับเราไหม ถูกเพราะเอาเข้าจริงแล้วพี่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เรื่องเนี้ยมันกำลังจะบอกเราเนาะในการกู้ภัยของการอาชีพของเตตะที่เราขึ้นมาแบบพี่โตอืมโต้เนี่ยคือพี่เชื่อว่าเขาต้องการแชร์ว่าเราทุกคนเป็นได้กู้ภัยอ่ะอืมถูกเราทุกคนเป็นได้ เพราะว่ามันเริ่มต้นจากกู้ภัยมันเริ่มต้นจากการใส่ใจทุกคนในครอบครัวก่อนอย่างเตตะวัน อืมนึกออกปะใช่การดูแลแบบเป็นพี่คือต่อให้แบบกลับมาเช้าก็ปลุกมาทอดไข่เจียวได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนมันสามารถเป็นได้จริงๆแล้วมันก็ทำให้เห็นได้ว่าเตตะวันในเรื่องโตอย่างโตโต้อะมันเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแล้วเขามีจิตอาสาที่มาทำกู้ภัยหรือเขาอาจจะเลือกอาชีพเป็นกู้ภัยก็แล้วแต่ซึ่งอืมมันหมายความว่ามันเป็น represent ของคนธรรมดาอย่างเราอ่ะใครก็ได้อ่ะแล้วเออป้าชอบคือก็ชอบการใส่เขาเรียกอะไรจิตใจความเป็นอาชีพเขาอยู่ในตัวละครอะความถูมีน้ำใจกถูกของถูกพี่อืม ๆพี่อาชีพเนี้ยเหมือนกับตัอืมวของคีเองอะที่แบบตัวของน้องริวติดในห้องน้ำอะก็ใช่เอไม่ลังเลอที่จะช่วยทันทีอะไรเอเงี้ยอแล้วทันทีช่วยเลยทันทีอืจริงมคือเขาการแสดงออกเขามันดูเหมือนเขาเป็นคนดูแล้วไม่น่าคบหาเนาะถูกแบบว่าโอ้โหโหกเวกโวยวายด่าทอปากคอเลาะร้ายอย่างเงี้ยแต่พอเราไปดูว่าเห็นไหมสิ่งที่เขาทำมันคือช่วยเหลือสังคมนะ ใช่ทันทีที่ช่วยได้เออทำทันทีอะไรอย่างเออเงี้ยมันเป็นการช่วยเหลือสังคมแล้วเนี่ยอย่าอันนี้มันอย่ามองมันเป็นเรื่องดีต่อเนาะพี่ว่าสังคมจะแข็งแรงขึ้นเนาะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่ากู้ภัยอ่ะบางทีมันไม่ได้แบบแค่กู้ภัยเนาะแต่มันอาจจะเป็นตัวกู้สภาพเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะอีแพ้ภูมิตัวเองนี่มันเป็นอะไรสภาวะความบกพร่องทางหัวใจอ่ะนึกออกปะ
บางทีคือถ้าสมมติว่ากู้ภัยจริงๆภัยที่มันสำคัญที่สุดน่าจะเป็นภัยที่เกิดขึ้นในหัวใจเราป่ะนึกออกไหมมันไม่มีอะไรชนะแบบความอยากได้ความโกรธความเกลียดอะไรนะไปเนี่ยคือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นได้แบบจากพวกนี้เองอ่ะพี่ว่านะอืมอ่ะนิดๆหน่อยๆพอกรุบพอแบบมีว่ารีคือเลทเนาะพกันไปอแบบพอมีติดใจขอติดใจได้ไหม ว่ามาอืมอืมจากประสบการณ์ของคุณพี่ที่อยู่บนฟ้ามานาน มานานด้วยใช่ไหม ใช่ ทางฟ้า วันนี้เล็กน้อยเล็กน้อยแต่ว่าพอเราเชื่อว่าหลายคนอ่ะอาจจะไม่ได้สังเกตอืมแต่พอคนทำงานในงานเนี้ยเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะรู้สึกกันหมดหนึ่งเลยคือชุดของพี่โอบอืมยังไง3 ขีดไม่ใช่กัปตัน พี่โคต้องเป็นเออซีเนียร์โคไพลอตก็คือเป็นนักบินผู้ช่วยยังไม่ใช่กัปตันแล้วก็ส่วนตัวคือเราจะไม่ติดถ้าแบบคนอื่นเรียกเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่ไม่ได้ทำอาชีพในแวดวงอ่ะใครเป็นนักบินก็เรียกกัปตันหมดแหละเรียกกับตันหมดเออแต่ว่าคนที่เป็นสจ๊วตเองอ่ะเรียกกัปตันไปด้วยอ่ะเราว่ามันแปลกเพอืมราะว่าเราจะไม่เรียกโคพลอตว่ากัปตันอยู่แล้วโดยปกติอือืเราเรียกว่าอะไรมอ่ะพี่โคเรียกพี่นักบิน อ๋อเป็นหน้าที่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ chain of command แล้วการที่เราเรียกคนที่ chain of command ต่ำกว่าว่ากัปตันอ่ะมันไม่โอเคกับคนที่เขาเป็นกัปตันอือืมอืมมมันไม่แปลกมันเหมือนกับการเรียกเราเรียกผู้หมวดผู้กองอ่ะที่เรามันสับสนกันอ่ะมันอาจจะมีความสับสนแบบนั้นได้เพราะว่าดาวหนึ่งเรียกอะไรวะ2 ดาวเรียกอะไรวะมันมีความสับสนได้เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของอ่าคนอะไรนะนอกสับยศสนคนนอกอะไรอย่างนี้คนนอกเป็นต้นไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่ว่าใช่คคนนนานะอายชีพอะไรคนในเราเงี้ยต้องถูกต้องอือย่างเหมือนเรามเหมือนอย่างที่พี่บอลบอกเราไปโรงพักแล้วก็เรียกผู้หมวดหมดอะไรอย่างนี้สมมผู้ติอืมหมวดหมดผู้กองหมดคนแล้วบางทีอะไรก็สารอย่างเงี้ยวัตรให้เป็นสารวัตรแต่แล้วอย่างอะไรงี้ได้หรอไหม อย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้อืไงมเราทั้งที่เราอยากดาบไขว้กลายเป็นจ่าแต่เรียกสารวัตรสันแล้วอะไรนะว่า อย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างที่ป้าบอกแหละ อืสมมุติว่ามอืมตำรวจด้วยกันเองไปเรียกมันอืมก็ไม่ได้ไงก็เป็น1 เรื่องที่ว่าอืก็มประมาณหนึ่งเพราะ3 ขีดไม่ควรจะเป็นกัปตันไม่อืใช่กัปตันมอะไรเงี้ยชุดอืเขามอะเนาะจากอืมชุดแล้วก็อีกอันหนึงอันนี้คือนิดเดียวมากๆคือเป็นวุ้นด้วยแต่ว่าตาดีอืมคือคือฉากที่เขามาเตียนหน้าห้องน้ำอ่ะ หมายถึงนิวกับเตอืมอะเหรอใช่ที่อ่าเขามาตีหน้าห้องน้ำทุกคนอาจจะกำลังโฟกัสอาจจะกำลังโฟกัสการที่เขาตีกันอยู่อืมแต่อีกคนทำงานเนี่ยตามันเห็นอะไรรู้ไหมมองไปเห็นแก้วที่เรียงกันอยู่ในครัวอืม แก้วไม่ควรจะไปอยู่ในห้องน้ำถูกไหมเปล่าไม่มันไม่ควรจะวางสภาพนั้นเคาน์เตอร์ตรงมันนั้นควรจะใส่ดอเออร์หรือควรจะใส่อะไรอ๋อที่แบบมีที่อยู่ของมันเพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะลูกเรือเวลาเก็บแกของมันไม่บินจะเก็บปุ๊บแล้วก็ลงทันทีคือจะไม่วางอย่างนั้นน่ะนึกออกปะคือมันเป็นพร็อพไงแต่พอมันเป็นพร็ออืมพปุ๊บแล้วมันมันไม่มีสเตจของความเป็นการบินที่มันเป็นแบบธุรกิจแบบจ professional ริงๆ state อะไรอย่างเอเงี้ยอก็ประมาณนึงประมาณก็แต่มันก็เป็นวุ้นเข้าใจได้มากๆคือนิดเดียวแต่ว่าอืมอยากให้รู้คืออยากให้แบบเอ้ยเดี๋ยวทีหลังอ่ะใครขึ้นเครื่องบินไปแล้วหันไปมองอ่ะมันจะแบบจริงว่ะเขาว่าของพวกเนี้ยมันจะถูกเก็บใส่หรืที่อาจจะเป็นหรืออืมจริงว่ะเป็นเหมือนเรื่องนี้เลยแสดงว่าสายการบินนี้เป็นยังไงขึ้นมาแต่งานงอกหนักกว่าเดิมเลยเป็นเหมืนะทุกคนอนในเรื่องหมาเห่าเลยคือตายแล้วสังเกตไหมเวลาบนเครื่องบินอ่ะเวลาคุณไปรับบริการเครื่องบินแบบเวลาเขาขายของเขาจะเอาขึ้นมาทางลิ้นชักปานนึกออเออกปะเอออืมแล้วเวลาเก็บอะมันจะเก็บแบบฟึบด้วยความรวดเร็วทันทีอืมอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่วางแบบอย่างนั้นนะไม่ได้วางแยกเป็นหลอดหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนั้นนิดหน่อยแต่ดันเห็น พอพูดถึงอีกหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์ครับคือตุ้ยน่าไม่คิดว่ารักเนาะตุ้ยจะเล่นได้อย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าไม่ได้คาดอ่ะเอออืมแค่รู้สึกว่าแบบได้ถึงเนาะเท่านี้เลยเหรอแล้วทุ่มเทเก่งด้วยนะเห็นไหมที่เออนิวที่กับเตตะวันเล่าว่านางบินกลับมาจากอเมริกาเพื่อมาถ่ายเพื่อมาถ่าย แล้วก็บินกลับไปเล่นคอนเสิร์ตอีกเมืองหนึ่งต่อที่อเมริกาเออโอ้โหนั่นคือบินเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนางนัดคิวเขาไว้แล้วเออคือเราเห็นแล้วเราชอบแบบว่าคือเขาเรียกอะไรเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอเรารู้ว่าโอเคแหละมันเขาเขาเมนซิงเกอร์เนอะอือืมแต่มมาเป็นนักแสดงแล้วเล่นได้เนียนกริบประมาณนี้ก็ถืออืว่าเจ๋งมากมอ่ะก็เก่งเลยแบบเนาะเซอร์ไพรส์อ่ะก็ทำให้เห็นว่าเขามีความสามารถเนาะเขาเป็นศิลอืมปินไงเขาเอทำได้ออืมทุกอย่างทำได้ทุทุกอย่างกอย่างอย่างเงี้ยมีความสามารถในด้านนู้นด้านนี้ปรบมือส่วนคนเก่งจริงอื่นเราก็ไม่ต้องเก่งจริงพูดถึงหรอกเนาะเพราะว่า
เราหัวเราะขำขี้แตกขนาดนั้นแสดงว่า ถูกถูกถูก อ่า ถูก การ ถูก ไหนเออ การรีแอคเล่าเรื่องแล้ว ถูกถูก ถู ถู ก ก ต้ ถ้า อง ไม่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะอะไรยังไงย้อนไปดูรีแอคได้จ้ะอ่าจ้ะ แต่ว่าถ้าบอกว่ารู้สึกว่าอยากเมาส์เล่าเลยจ้ะเล่าใต้คลิปนี้ได้ หรือว่าจะเอาคลิปเราไปแท็กอะไรนะเอาคลิปเราไปตัดแล้วไปแท็กหรือว่าไปลงอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมแฮชแท็กด้วยช anel แฟนบอยด้วยจะได้ตามไปอ่านกันนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ใช่เลย ก็ แล้วก็ จ้า น่ารักจังเลย เชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกเหมือนกัน น่าจะมีความสุขในการดูซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าอย่างน้อยกู้ภัยอย่างเตตะวันก็จะไม่ทำให้ภูมิคุ้มกันหัวใจบกพร่องแน่นอนมันสนุกเลิศ แต่ หลัก ส่วนเต้าหู้ก็น่ารักมาก มากที่สุด ชอบเต้าหู้เดือด จริ เต้าง หู้เดือด ๆโอเค แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นภูมิคุ้มกันให้พวกเราโดยการสแกน เพียงแค่สแกนคุณก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันทางหัวใจให้กับพวกเราได้แล้วจ้ะฝากด้วยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการพูดกันคุยกับเรานี่แหละมันน่ารักมากจริงๆมันทำให้เรารู้ว่าการสื่อสารของเรามันไม่ได้เป็นในทางเดียว มันครบรอบและครบวงจรแล้วนะจ๊ะทุกคนโอเค วันนี้พวกเรา5 คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งนะครับแล้วก็เจอกันกับคลิปหน้า จะเป็นคอนเทนต์อะไรจะมาครบ5 คนไหมฝากติดตามกันด้วยนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย บาย